เจอกันอีกแล้วค่ะกับ Coming Channel วันนี้ก็จะมารีวิวสลาม2 กระปุกเลยมาอันเล็กก่อนเพราะอันเล็กเนี่ยมีความปกติมีความผิดปกติก็จะเล่นไม่ค่อยสนุกนะคะนี่นะคะโอเคต่อไปอันนี้นะยูจิ้มอันนี้ก็ปกติเนื้อปกติไม่ค่อยปกติเท่าไหร่แต่ก็ปกติกว่าอันนี้เล่นดีกว่าอันนี้ก็แถบอังได้อยู่นี่เป็นอย่างนี้เลยสับสลามก็สนุกดีนะก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากSubscribeด้วยนะคะกดแชร์ด้วยนะ